자, 우리 다윗의 자손이라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 เรา 하겠습니다. จะแบ่งปันพระวจนะโดยลูกหลานของดาวิดนะครับ 여러분이요 날마다 체크하고 질문해야 될 것이 ทุก 있어요. ท่านครับมีสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเช็คแล้วก็ตั้งคำถามในทุกๆวัน 여러분이 무엇으로 기쁜가요? ว่าทุกท่านกำลังยินดีกับอะไรครับ 우리 이 땅에서 기쁘게 살아야 เรา 돼요. ใช้ชีวิตบนแผ่นดินนี้ต้องมีความยินดี 어차피 한 번뿐인 ยัง 인생인데 ไงก็เป็นชีวิตที่มีเพียงแค่ครั้งเดียว 이 땅에서의 한 번뿐인 인생을 우리는 기쁘게 살아야 될 의무가 있어요. งั้น 의무가. เรามีหน้าที่จะต้องใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ด้วยความยินดีครับ 왜냐 하나님이 첫 번째 인간 아담을 에덴으로 เพ 인도하셨어요. ราะว่าพระเจ้าทรงนำมนุษย์คนแรกอย่างอาดัมไปสู่เอเดนครับ 그거는 아담 한 사람으로 끝나는 게 아니라 แล้วมันไม่ได้จบลงแค่อาดัมหนึ่งคน 사람으로 지음받은 모든 사람들은 แต่มนุษย์ทุกคนที่ถูกสร้างให้เป็นมนุษย์ 이 땅에서의 삶이 에덴의 삶이 돼야 돼요. ชีวิตบนโลกนี้ของเขาต้องเป็นชีวิตของเอเดนครับ 그때 하나님이 창조주가 되시는 거예요. และในตอนนั้นแหละครับที่พระเจ้าจะทรงเป็นพระผู้สร้าง 하나님으로부터 지음받은 인간이 기뻐하지 않으면 มนุษย์ที่ถูกสร้างจากพระเจ้าแต่กลับไม่ยินดี 그 사람 때문에 하나님은 창조주인데도 불구하고 มันจะกลายเป็นว่าถึงแม้ว่าพระเจ้าจะทรงเป็นพระผู้สร้างนะครับ 창조주가 될 수가 พระเจ้า 없어요. ก็จะไม่เป็นพระผู้สร้าง 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 내가 무엇으로 기쁜가를 늘 체크해야 เรา 된다니까요. กำลังยินดีกับอะไรอยู่ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องตรวจเช็คเสมอครับ 세상의 것으로 기뻐하느냐 เรากำลังยินดีกับสิ่งที่เป็นของโลก 하나님의 것으로 ห 기뻐하느냐 รือเรายินดีกับสิ่งที่เป็นของพระเจ้า 그 질문해 보면 돼요. ถ้าเราตั้งคำถามก็เพียงพอครับ 내가 지금 기쁜데 얼마나 기쁘냐? ว่าตอนนี้เรายินดีแล้วยินดีแค่ไหน 그럼 그 기쁜 게 언제까지 기쁠 것 ความ 같냐? ยินดีนั้นจะยินดีไปนานแค่ไหน 그 기쁨은 어디로 가느냐? และความยินดีนั้นไปสู่ที่ไหน 그걸 여러분들이 스스로 체크하고 질문해야 เช็ 된다니까요. คและตั้งคำถามเองดูครับ 인간으로 태어났으면 기쁘게 살아야 돼요. ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วต้องใช้ชีวิตอย่างยินดี 그다음에 무엇이 새로운가? แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ อะไรคือสิ่งใหม่ครับ 우리는 날마다 새롭게 살아야 돼요. เราต้องใช้ชีวิตเป็นสิ่งใหม่ในทุกๆวัน 기쁘게 살아야 되는 인간이 기쁨을 놓쳤을 때 มนุษย์ที่ต้องใช้ชีวิตอย่างยินดีกับสูญเสียความยินดีนั้นไป 하나님이 이 땅에 그리스도를 보내주셨어요. พระเจ้าจึงประทานพระคริสต์ให้กับเราครับ 이유는 เหตุผลเพราะอะไร 다시금 기쁨으로 살도록 새롭게 하시려고 이 땅에 그리스도를 보내주신 거예요. พระองค์ทรงประทานพระคริสต์ให้เพื่อเราเป็นสิ่งใหม่ที่สามารถยินดีอยู่ได้ 그래서 여러분 새롭게 사는 방법이 뭐냐? เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะใช้ชีวิตอย่างยินดีได้นั่นคืออะไร 낡은 것이 무너져야 돼요. คือการที่สิ่งเก่าของเราต้องพังทลายครับ 지금 우리가 지금 바닥이 새로워졌잖아요. ตอนนี้พื้นเราใหม่แล้วถูกไหมครับ 이게 새로워졌다는 건 การที่สิ่งนี้กลายเป็นสิ่งใหม่ 낡은 것이 지금 나간 หมายความ 거예요. ว่าสิ่งเก่ามันออกไปแล้ว 옛날 것이 없어진 ของ 거예요. เดิมมันหายไป 그게 새로워지는 거예요. นั่นแหละครับสิ่งใหม่ 근데 낡은 것이 없어지고 옛 것이 없어지려면 반드시 따라오는 게 있어요. งั้นเมื่อจะให้สิ่งเก่านั้นพังทลายลงและสิ่งเก่าต้องถูกทิ้งออกไปมันมีสิ่งที่ต้องตามมาอย่างแน่นอนครับในเรื่องนี้ 진통이 와요. 진통. คือความเจ็บปวดครับที่จะตามมา 우리 이거 지금 하느라고 여기 우리 미션홈에 사는 사람들 지금 คน 힘들잖아요. อยู่มิชโนมเจ็บปวดแค่ไหนครับที่พอเปลี่ยนพื้นใหม่ 새롭게 하려니까 เพื่อที่จะให้มันเป็นสิ่งใหม่ 지금 우리 안 하던 거 하고 있잖아요. 지금 เรา 갑자기 กำลังทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนอยู่ถูกไหม 새로워지는 เนี่ย 과정이에요. แหละครับกระบวนการที่จะไปสู่สิ่งใหม่ 그래서 우리가 새로워지기 위해서는 เพราะฉะนั้นเพื่อที่เราจะเป็นสิ่งใหม่จริง 반드시 우리가 겪어야 되는 게 뭐냐? ๆ สิ่งที่เราต้องเผชิญและผ่านมันไปคืออะไร 고통과 진통을 겪어야 돼요. ความเจ็บปวดครับที่เราต้องผ่านมันไป 그렇지 않고서는 새로워질 수가 없어요. ถ้าไม่เป็นแบบนั้นไม่สามารถเป็นสิ่งใหม่ได้ครับ 새롭게 되기 위해서 우리는 그 고통을 반드시 치러야 되는 거예요. เพื่อที่เราจะเป็นสิ่งใหม่เราต้องผ่านกระบวนการของความเจ็บปวดนี้ 그럼 정확하게 얘기하면 งั้นถ้าพูดให้ชัดเจนนะครับ 새롭게 되기 위해서 겪는 고통은 고통이 아니어야지. ความเจ็บปวดที่ได้รับเพื่อที่จะกลายเป็นสิ่งใหม่ มันจะไม่ใช่ความเจ็บปวด 내가 새로운 거에 대한 기쁨, 새로운 거에 대한 소망이 없다면 고통이고 진통인데 ถ้าเราไม่มีความหวังถึงสิ่งใหม่ หรือไม่มีความเชื่อที่จะไปสู่สิ่งใหม่ มันจะเป็นแค่ความเจ็บปวดและความทนทุกข์ครับ 내가 새롭게 되기 위해서 고통을 겪고 진통을 겪는 것은 แต่การที่เราเจ็บปวดและเราทนทุกข์เพื่อที่จะไปสู่สิ่งใหม่ 그
그것조차도 기쁨이 되는 거예요. สิ่งแม้กระทั่งความเจ็บปวดนั้นก็คือความยินดีเช่นกัน 왜냐? เพราะอะไรครับ 새롭게 된 다음에 เพราะหลังจากที่เป็นสิ่งใหม่แล้ว 새롭게 되기 전에 내게 고통스럽고 진통이 있었던 그건 전부 다 조크, 농담이 되고 간증이 되는 เพราะเมื่อ 거예요. หลังจากที่เรากลายเป็นสิ่งใหม่แล้ว ความเจ็บปวดที่ผ่านมาทั้งหมดจะกลายเป็นโจกครับ 그리고 여러분 마지막으로 질문할 게 뭐냐? งั้นสิ่งสุดท้ายที่เราต้องตั้งคำถาม 무엇이 영원한가? มีอะไรที่เป็นนิรันดร์บ้าง 땅에 뭐가 영원하지요? ในแผ่นดินนี้มีอะไรที่เป็นนิรันดร์บ้างครับทุกท่าน 영원하지 않으면 어떻게 되는 거죠? ถ้าไม่เป็นนิรันดร์ล่ะจะเป็นยังไง 질문을 해봐야 돼요. เราต้องตั้ง 질문을. คำถามดูครับ 그럼 어디에서 영원한 거예요? งั้นจะนิรันดร์ที่ไหน 여러분 우리의 마지막의 질문은 ทุก 영원이에요. ท่านครับคำถามสุดท้ายในชีวิตของเราคือนิรันดร์นะครับ 영원에 대한 답이 있어야 เรา 돼요. ต้องมีคำตอบเกี่ยวกับนิรันดร์นี้ 과연 이 땅에 무엇이 영원하고 무엇이 영원하지 ว่า 않은가? ในแผ่นดินนี้อะไรคือสิ่งที่เป็นนิรันดร์และอะไรคือสิ่งที่ไม่เป็นนิรันดร์ 영원하다면 그 영원의 끝은 어디인가? ถ้ามีนิรันดร์แล้วจุดจบของนิรันดร์ล่ะอยู่ที่ไหน 거기에 대한 질문과 거기에 대한 답이 없다. ถ้าเราไม่มีการตั้งคำถามในส่วนนี้และไม่มีคำตอบด้วย 그럼 찾아오는 게 뭐냐? สิ่งที่จะตามมาคืออะไรรู้ไหมครับ 혼돈이에요. ความสับสนครับ 공허해요. ความว่างเปล่าครับ 결국은 그 끝은 แล้ว 어둠이에요. ท้ายที่สุดแล้วจุดจบของเขาคือความมืด 영혼에 대한 답이 있어야 돼요. เราต้องมีคำตอบในนิรันดร์ 세상의 사람들의 특징이 뭐냐? เอกลักษณ์ของคนในโลกนี้คืออะไร 영혼에 대한 소망이 없는 거예요. เขาไม่มีความหวังถึงนิรันดร์ครับ 그럼 반대로 งั้นคิดกลับกัน 영혼에 대한 소망이 없기 때문에 새로워지고 싶어도 새로워질 수가 없는 เขา 거예요. ไม่มีความหวังในนิรันดร์อยากจะเป็นสิ่งใหม่ก็ไม่สามารถเป็นสิ่งใหม่ได้ 기쁘고 싶어도 기쁘지 않은 อ 거예요. ยากจะยินดีแต่ก็ยินดีไม่ได้ 여러분들이 내가 무엇으로 기쁘고 무엇으로 새로운가? ทุกท่านครับเรายินดีในอะไร 무엇으로 เราเป็นสิ่งใหม่ด้วย 영원한가 질문하다가 แล้วตั้งคำถามว่าอะไรคือนิรันดร์ 여러분들이 영혼에 대한 답을 얻었다? แล้วพอเรามีคำตอบในนิรันดร์นะครับ 하나님 내게 그리스도 안에 있는 영생의 소망을 주신 거구나. เราก็จะรู้ว่าอ๋อพระคริสต์ทรงประทาน그게 พระองค์พระเจ้าทรงประทานพระคริสต์ให้เพื่อให้เราเป็นสิ่งใหม่ 답이 되면요. และเมื่อสิ่งนี้เป็นคำตอบนะครับ 그 그리스도 안에서 우리는 날마다 새로운 거예요. เราจึงสามารถเป็นสิ่งใหม่ได้ในทุกๆวันในพระคริสต์ 왜냐? 그 그리스도를 통해서 우리가 날마다 새로운 피조물이 되는 เพ 거거든요. ราะอะไรเพราะเราอยู่ในพระคริสต์และสามารถเป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ในทุกๆวันได้ 그리스도가 이 땅에 오신 이유가 뭐냐? 우리로 하여금 날마다 새로운 피조물로 살아갈 수 있도록. เหตุผลที่พระคริสต์ทรงเสด็จมาบนโลกใบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราเป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ในทุกๆวัน 왜냐? 우리에게 영생의 소망이 있어도 우리는 또 제 가운데로 빠지고 또 실수하기도 하고 เพราะว่า 하잖아요. อะไรเพราะเราเป็นตัวตนที่ถึงแม้ว่าจะได้รับการรับรองและมีความหวังในชีวิตนิรันดร์แล้วก็ตาม เราก็ยังคงผิดพลาดและทำบาปได้อยู่ 우리는 미안하고 뻔뻔하지만 매주 주일날 와서 하나님 앞에 회개해야 ถึงแม้ว่า 되잖아요. จะเป็นเรื่องที่น่าขอโทษแล้วเราหน้าด้านแค่ไหน สุดท้ายเราก็มานมัสการและกลับใจต่อหน้าพระเจ้าในทุกอาทิตย์ 그 회개하기 전에는 기쁘지 않았는데 회개하고 나니까 기쁨이 ก่อน 회복되잖아요. กลับใจไม่มีความยินดี แต่หลังจากกลับใจแล้วความยินดีนั้นได้รับการรื้อฟื้น 그래서 여러분들이 질문을 하고 งั้นเราต้องตั้งคำถามครับ 답을 구해야 돼요. แล้วได้รับคำตอบด้วย 그러면 그 증거가 뭘로 나타내야 ถ้า 되느냐? เป็นแบบนั้นหลักฐานจะปรากฏออกมาเป็นอะไร 여러분들의 주위에서 이 사실을 모르는 사람들이 여러분을 봤을 때 เราผู้คนที่ไม่รู้จักความจริงในเรื่องนี้ เมื่อเขามองเห็นเราที่มีสิ่งนี้ 점점점 여러분들과 멀리 있었던 사람이 여러분들을 가까이 와야 돼. คนเหล่านั้นที่เคยอยู่ห่างจากเราเขาต้องขยับมาใกล้เรามากขึ้น 전에는 나랑 멀리 떨어져 있던 사람이 เมื่อก่อนคนที่อยู่ห่างจากเรา 내가 이 사실 속에 있으면 เมื่อเราอยู่ในความจริงในเรื่องนี้ 멀리 떨어져 있던 사람이 나랑 가까이 오게 돼 있어요. เขาที่เคยอยู่ห่างไกลเราเขาจะขยับมาใกล้เราครับ 그게 증거라니까요. นั่นแหละครับหลักฐาน 가까이 와서는 뭐라 และ 그러느냐? เมื่อเขาเข้ามาใกล้เราแล้วเขาจะพูดว่าอะไร 여러분들한테 고백을 해야 돼. เขาก็จะสารภาพกับเราครับ 자세히 보니 아름답구나. ว่าพอมองดูดีๆแล้วงดงาม 누가 아름답냐? ใครเป็นคนที่งดงามครับ 기쁨 가운데 있는 사람이 คนที่ 아름다워요. อยู่ในความยินดีต่างหากครับที่เป็นคนที่งดงาม 얼굴은 이쁘고 ไม่ใช่หน้าสวย 잘 생겼는데 หน้าตาก็หล่อ 기쁨이 없다? แต่ไม่มีความยินดีเลย 그 사람을 보고 아름답다고 안 เรา 그러거든요. ไม่เรียกคนเหล่านี้ว่างดงามครับ 기쁜 사람이 คน 아름다운 ที่ 거예요. ยินดีต่างหากที่งดงาม 여러분들이 진짜 말씀으로 하나님으로 복음으로 기뻐하면 ถ้าเรามีความยินดีด้วยพระวจนะด้วยพระเจ้า 누가 먼저 아느냐?
และด้วยข่าวประเสริฐใครจะรู้เป็นคนแรกรู้ไหมครับ 자신도 알지만 주위 사람이 먼저 เรา 알아요. ส่วนตัวเราเองก็จะรู้แต่คนที่จะรู้ก่อนเราคือคนรอบข้างเราครับ 그럼 어느 날 와서 고백할 수밖에 แล้ววัน 없다니까. หนึงเขาก็จะมาพูดกับเราแน่นอน 자세히 보니 ว่า 아름답고. พอมองดูดีๆแล้วงดงาม 그리고 그 자세히 지켜보다가 또 고백하는 말이 있어요. แล้วเมื่อเขามองดูดีๆแล้ว เดี๋ยวเขาจะสารภาพอีกครับ 늘 날마다 새롭게 사는 걸 보고 เมื่อเห็นเราใช้ชีวิตเป็นสิ่งใหม่ในทุกๆวัน 오래 보니 사랑스럽구나. พอมองนานๆแล้วก็น่ารัก 그게 내 옆에 있는 바로 너로구나. แล้วนั่นคือเธอที่อยู่ข้างเรา 그 너가 누구냐? แล้วเธอคือใคร 영혼 속에 있는 사람이에요. คือ 영혼 คน 속에. ที่อยู่ในนิรันดร์ครับ 그래서 여러분 영혼이 여러분들의 마지막 답이 돼야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นนิรันดร์ต้องเป็นคำตอบสุดท้ายของเรา 그래서 그 증거가 여러분 나타나야 แล้วหลัก 돼요. ฐานนั้นต้องปรากฏออกมาด้วย 전에는 아니었는데 자세히 보니까 เมื่อก่อนไม่ใช่แต่พอมองดูดี 아름다워졌어. ๆ เขากลับงดงามขึ้น 조금 더 오래 지켜보니까 พอมองดูนานขึ้นอีกสักนิดนึง 이제 사랑스러워. เริ่มน่ารัก 내가 그렇게 바랬던 그 사람, แล้ว 내가 คน 그렇게 นั้น 되고 싶어 했던 그 사람이 바로 แล้ว 너로구나. ค 이 นคน 고백이 นั้นที่ 나와야 เราอยากจะ 돼요. เป็นเหมือนก็คือเธอต้องเป็นแบบนั้น 여러분들 이 사실을 우리 젊은 층들이 더 확실하게 이거를 회복해야 วัย 된다니까요. รุ่นต้องรื้อฟื้นเรื่องนี้จริงๆนะครับ 그래서 여러분들은 뭘 봐야 되느냐? เพราะฉะนั้นในเนื้อหาครับเราต้องมองเห็นอะไร 오늘 본문 말씀의 내용이 뭐냐면 พระวจนะหลักในวันนี้คืออะไร 말 못하고 คือพูดไม่ได้ครับ 듣지 못하는 และฟังไม่ได้ 자들을 치유해 주는 거예요. คือการเยียวยาผู้ที่เป็นใบ้และคนตาบอดครับ 여러분 ทุกท่านครับ 말 못하고 듣지 못하는 이게 답답한 ทุก 상태예요. ท่านครับสภาพที่ไม่สามารถพูดได้แล้วไม่สามารถได้ยินได้ มันเป็นสภาพที่อึดอัดนะครับ 여러분 말을 못하고 ทุกท่านครับพูดไม่ได้ 듣지 못한다. ฟังไม่ได้ 여러분 이거 엄청나게 답답한 เป็น 거예요. สิ่งที่อึดอัดมากๆนะครับ 여러분 주위에서 그 농아인을랑 같이 이렇게 좀 잠깐이라도 생활해 본 적이 있는 사람은 คน 알아요. ที่เคยมีประสบการณ์ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้ที่พิการทางหูนะครับ เราจะรู้ 이 듣지 못하고 การที่เขาไม่สามารถฟังได้ 말을 และ 못하니까 พูดไม่ได้ 좀 미안한 얘기지만 ก็เป็นเรื่องที่ต้องขอโทษก่อนนะครับแต่ว่า 본인이 어떤 의사 표시가 안 될 때는 답답해가지고 ในตอนที่เขาไม่สามารถแสดงออกความต้องการของตัวเองได้เขาจะอึดอัดมากครับ 막 답답하고 막 화가 나니까 แล้วพอเขาอึดอัดแล้วเขาโมโห 막 이렇게 표현을 하는데 미안한 얘기지만 꼭 진짜 동물 같다니까요. เขาแสดงออกมาขอโทษนะครับ แต่ว่าไม่ต่างอะไรกับสัตว์เลย 좀 시간이 여유가 있으면 글로라도 써가지고 표현을 할 텐데 ถ้ามันมีเวลาสักหน่อยหนึ่งก็จะใช้ตัวอักษรในการสื่อสาร 막 급하니까 글로는 안 써지고 막 그 표현을 하려니까는 마치 막 그 동물이 막 답답해가지고 막 이렇게 소리 지르는 거랑 똑같아요. มันเหมือนกับที่สัตว์เนี่ยแสดงออกมา เพราะเขาอึดอัดมาก 여러분 가장 답답한 게 뭐냐? เพราะฉะนั้นทุกท่านครับอะไรคือสิ่งที่น่าอึดอัดที่สุด 말을 하지 못하고 พูดไม่ได้ 듣지 못하고 보지 못하는 ฟังไม่ 거예요. ได้และมองไม่ได้ครับ คือสิ่งที่อึดอัดที่สุด 예수님이 이런 사람을 치유해 준 พระ 거예요. เยซูทรงเยียวยาผู้คนเหล่านี้ครับ 근데 왜 굳이 이런 사람 치유한 얘기를 성경에 기록했느냐? งั้นทำไมพระคัมภีร์ต้องเอาเรื่องที่เยียวยาผู้คนเหล่านี้มาใส่ไว้ในพระคัมภีร์ 이 상태가 สภาพนี้นะครับ 당시의 이스라엘의 상태예요. คือสภาพของอิสราเอลในตอนนั้น 예수님이 이 땅에 오셨을 때의 이스라엘의 상태가 สภาพของอิสราเอลในตอนที่พระเยซูเสด็จมา 말씀을 들어도 듣지 못하고 เป็นสภาพที่ฟังพระวจนะแต่ก็ไม่ได้ยิน 기적과 이적을 보여줘도 보지 못하고 เห็นหมายสำคัญต่างๆ และการอัศจรรย์ต่างๆ แต่มองไม่เห็น 그 답답한 상태의 และอยู่ในส 이스라엘을 ภาพที่อึดอัด 깨닫게 해주기 위해서 이 사람들을 치유한 เพื่อ 거예요. ที่จะให้อิสราเอลตระหนักถึงสภาพนี้ พระองค์จึงเยียวยาผู้คนเหล่านี้ครับ 그럼 여러분 이 답답한 사람들이 งั้นผู้คนที่น่าอึดอัดนี้ 이스라엘을 보여주기 위해서 그런 거라면 ถ้าเป็นการให้เห็นถึงอิสราเอล 여기서 여러분들은 뭘 봐야 돼요? งั้นในนี้เราต้องมองเห็นอะไรครับทุกท่าน 우리들의 상태를 봐야 돼요. 우리들의 사파라고 상태.
여러분들이 이걸 체크하지 않으면 여러분들도 똑같이 답답하다니까요. ถ้าเราไม่เช็คสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะอยู่ในสภาพที่อึดอัดเหมือนกัน 귀는 있는데 듣지 못해. มีหูแต่ฟังไม่ได้ 눈은 있는데 보지 못해. มีตาแต่มองไม่เห็น 다른 사람들이 봤을 때 เวลาคนอื่นมองมา 본인은 모르는데 다른 사람이 답답해 ตัวเอง 한다니까요. ไม่รู้หรอกครับ แต่คนอื่นเนี่ยจะเห็นว่าอึดอัด 그래서 여러분들이 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 눈이 있으면 봐야지요. ถ้าเรามีตาเราต้องเห็นครับ 귀가 있으면 들어야 되고 말이 입이 있으면 말을 ถ้า 해야지요. มีหูเราต้องได้ยินถ้ามีปากเราต้องพูด 듣는 게 있어야지요. แต่ต้องมีสิ่งที่ได้ยินก่อน 보는 게 ต้อง 있어야지요. มีสิ่งที่เรามองเห็นด้วย 그래야 올바른 말을 เราถึงจะ 하지요. พูดได้อย่างถูกต้อง 그래서 날마다 여러분들이 나를 점검해 봐야 เพราะฉะนั้น 돼요. ในทุกๆวันขอให้ทุกท่านตรวจสอบสภาพของท่านเอง 우리의 삶에 ในการดำเนินชีวิตของเรา 하나님의 나라가 임해야지 แผ่นดิ 되잖아요. นของพระเจ้าต้องมาตั้งอยู่ครับ 하나님의 나라가 임하지 않으면 ถ้าแผ่นดินของพระเจ้าไม่มาตั้งอยู่นะครับ 세상은 한마디로 얘기하면 귀신들의 장난이에요. โลกใบนี้ถ้าเราพูดเป็นคำเดียวนะครับ โลกนี้คือการละเล่นของผี 오늘 보니까 귀신을 쫓아내 예수님이 귀신을 쫓아내니까 ในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้พระเยซูขับไล่ผีออก 귀신의 왕을 통해서 귀신을 쫓아내는 거예요. แล้วพวกเขาก็กล่าวหาว่าใช้ชื่อนายของผีในการขับไล่ผีออก 귀신이 귀신을 쫓아내면 같은 소속인데 งั้นผีไล่ผีแสดงว่าเขาอยู่สังกัดเดียวกัน 자기들끼리 분쟁하는 มัน 거잖아요. ตีกันเองถูกไหมครับ 귀신이 귀신을 자기 편을 쫓아내는 건 งั้น 모순이잖아요. การที่ผีไล่ผีมันคือความย้อนแย้ง 여러분 세상은 보이지 않게 모순이고 ทุกท่าน 분쟁이에요. ครับโลกใบนี้คือความขัดแย้งและความย้อนแย้งที่ตามองไม่เห็น 어느 정도로 แล้วขนาดไหน 이미 상해버렸고 เน่าไปแล้ว 기름이 없어가지고 심지가 지금 타고 있어요. แล้วไส้ตะเกียงไหม้เพราะน้ำมันหมด 여러분 경험해봤는지 모르겠지만 이 기름으로 이렇게 불을 만들면 기름이 다 떨어지면요 그 심지 맨 처음에 심지에 기름이 들어가잖아요. 그 심지가 타는 게 뭐냐면 기름이 없으면 기름이 타야 되는데 이제 그 기름을 태웠던 심지가 타버린다니까요. ถ้าเราเคยเห็นตะเกียงนะครับตะเกียงที่ใช้น้ำมันกับไส้ตะเกียงเนี่ยเวลาเราจุดไฟเนี่ยจริงๆมันไหม้เพราะน้ำมันแต่เมื่อน้ำมันมันหมดเนี่ยไส้มันจะไหม้แทน 한마디로 얘기하면 ถ้าพูดเป็นคำเดียวนะครับ 하나님의 나라를 어떻게 임해야 되느냐 แผ่นดินของพระเจ้านั้นจะต้องมาตั้งอยู่แบบไหน 성령의 이끌림을 받으면 하나님의 나라가 임하는 거예요. เมื่อรับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับแผ่นดินของพระเจ้าจะมาตั้งอยู่ 우리가 이 땅에 살면서 뭐가 필요하냐? 하나님의 나라가 임하는 게 필요한 ใน 거예요. การใช้ชีวิตบนแผ่นดินนี้เราจำเป็นต้องมีอะไรเราจำเป็นที่จะต้องมีแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ครับ 다시 말해서 이 땅 살면서 우리한테 하나님의 나라가 임하지 않으면 ถ้าพูดใหม่ก็คือเมื่อเราดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ แต่กลับไม่มีแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ 귀신들의 장난 속에 เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ในการละเล่นของผีเหล่านี้ 아무 소망 없는 삶을 사는 และดำเนิ 거예요. นชีวิตโดยไม่มีความหวังใดๆทั้งสิ้น 맨날 다툼이고 ขัดแย้งต่อสู้ทุกวัน 답이 없고 ไม่มีคำตอบ 그래서 우리가요 이 말씀을 통해 표적의 의미를 찾아야 돼요, เพราะ 여러분. ฉะนั้นโดยผ่านพระวจนะเราจำเป็นที่จะต้องเห็นความหมายของหมายสำคัญครับ 이게 지금 본문 내용이 지금 길고 여러 개로 나눠져 있는데 사실 내용을 다 정리해 보면 같은 เพ 내용이에요. ราะบางทีวันนี้ยาวหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเอาเนื้อหาเนี่ยมันคือเนื้อหาเดียวกัน 어떤 표적이냐? 요나의 표적이에요. หมายสำคัญแบบไหนเป็นหมายสำคัญของโยนาครับ 여러분 기적과 표적의 차이가 있어요. ทุกท่านครับมีความแตกต่างระหว่างการอัศจรรย์กับหมายสำคัญอยู่ 기적과 표적의 차이를 여러분 구별할 수 있어요? เราแยกออกไหมครับความแตกต่างระหว่างการอัศจรรย์กับหมายสำคัญ 뭐가 기적이고 뭐가 표적이에요? ว่าอะไรคือการอัศจรรย์และอะไรคือหมายสำคัญ 다 기적과 표적의 특징이 뭐냐면 เอกลักษณ์ของการอัศจรรย์และหมายสำคัญคือ 특이한 일이 일어난 거예요. 특이한 คือ 일. สิ่งที่พิเศษหรือแตกต่างได้เกิดขึ้น 일반적으로 상식적으로 할 수 없는 일이 일어난 게 기적이요 표적이에요.
การอัศจรรย์และหมายสำคัญนั้นคือสิ่งที่โดยทั่วไปไม่สามารถเกิดขึ้นได้แต่มันกลับเกิดขึ้น 그 예수님이 오병이어의 기적을 일으키셨다. อย่างเช่นพระเยซูทรงทำการอัศจรรย์ของขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัว 일반 사람은 하지 못하는데 예수님이 하신 ค 거지요. นธรรมดาทำไม่ได้แต่พระเยซูทำได้ 예수님이 바다를 걸어와 พระเยซูเดินบนทะเล 기적이죠. การอัศ 우리가 จร 봤을 ร 땐 ย์ 기적이 일어난 거죠. เวลาคนอื่นมองเขาจะมองเห็นว่าเป็นการอัศจรรย์ 일반 사람들은 상식적으로는 할 수 없는 เพราะมัน 일이니까 คือสิ่งที่ไม่สามารถทำได้โดย common sense 그게 기적이에요. นั่นแหละการอัศจรรย์ครับ 표적은 뭐냐? แต่หมายสำคัญคืออะไร 그래서 표적을 얘기할 때 요나의 표적을 얘기하는 거야. นั่นเป็นเหตุผลที่เวลาพูดถึงหมายสำคัญนั้นพูดถึงหมายสำคัญของโยนา 요나가 โยนา 하나님의 말씀에 불순종해서 ไม่เชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้า 도망가다가 배를 탔어요. วิ่งหนีขึ้นเรือ 배를 탔는데 พอขึ้นเรือปุ๊บ 하나님이 그 배를 타고 가는 그 바다에 풍랑을 일으키셨어요. พระเจ้าให้พายุเกิดขึ้นใน เยอะ เรือนั้น 여러분들이 아는 내용이에요. เป็นเนื้อหาที่เรารู้กันอยู่แล้วถูกไหมครับ 그 요나가 그 고기 뱃속으로 들어갔잖아요. แล้วโยนาเข้าไปอยู่ในท้องป่า 제비 뽑아가지고 바다에 던졌더니 จับฉลากแล้วก็โยนลงทะเล 물고기 뱃속으로 들어갔어요. ปลาก็คาบไปกิน 그 3일 있다가 แล้วหลังจากนั้น3 วัน 그 물고기가 토해냈어요. ปลาก็คลายโยนาออกมา 그 요나가 뭐 한 게 있어요? แล้วมีอะไรที่โยนาทำสักอย่างไหม 요나 한 게 하나도 없어요. ไม่มีสักอย่าง 근데 요나의 그 상황이 แต่ว่าสภาพที่โยนาเผชิญนั้น 뭔가의 표적을 일으킨 거예요. มันกลายเป็นหมายของบางสิ่งบางอย่าง 그러니까 뭔가의 징조를 나타낸 거고 มันเป็นการบ่งบอกถึงเหตุการณ์บางอย่าง 뭔가의 표시를 나타낸 และ 거예요. เป็นการบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของบางสิ่งบางอย่าง 그 뭔가가 뭐예요? และไอ้บางสิ่งบางอย่างคืออะไรครับ 예수님이 오셔서 คือการที่พระเยซูเสด็จมา 3일 동안 고난을 받으실 거와 รับการทนทุกข์3 วัน 3일 후에 다시 태어나실 거. และหลังจากนั้นพระองค์จะเสด็จเป็นขึ้นมาจากความตาย 앞으로 예수님이 오셔서 십자가에서 죽으시고 부활할 것을 알려준 거고 그 징조로 보여준 เป็น 거예요. การให้เห็นถึงการที่พระเยซูจะมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเป็นขึ้นมาจากความตาย 그게 이적 기적과 표적의 นั่นคือ 차이예요. ความแตกต่างระหว่างการอัศจรรย์กับหมายสำคัญครับ 근데 이 이스라엘 사람들은요, แต่คนอิสราเอลนะครับ 이 표적을 구하는 걸 좋아해요. เขาชอบขอหมายสำคัญครับ 왜냐? เพราะอะไรรู้ไหมครับ 이스라엘 사람들의 모든 소망은 어디 있느냐? เพราะความหวังทั้งหมดของอิสราเอลอยู่ที่ไหน 오실 메시아. พระเมสสิยาที่จะเสด็จมา 오실 메시아를 기다리는 เขา 거예요. รอคอยพระเมสสิยาที่จะเสด็จมา 그 메시아가 오시면 และเมื่อพระเมสสิยาเสด็จมา 계속해서 기적과 표적을 일으키실 거기 때문에 จะทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญต่าง 누군가가 기적이 일어나고 표적이 일어나면 그리스도가 오신 걸로 확인하러 가는 ๆ 거예요. มันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อมีใครบางคนทำการอัศจรรย์นะครับคนอิสราเอลเนี่ยจะไปเพื่อยืนยันว่าเขาใช่พระเมสสิยาไหม 그러니까 이스라엘 사람 입장에서는 당연한 거예요. งั้นในมุมของอิสราเอลมันคือสิ่งที่แน่นอนมากที่เขาจะต้องเช็คครับ 그 문제는 แต่ปัญหาคือ 우리가 믿는 그 그리스도는 그 사람들한테는 아직 메시아가 아닌 พระ 거예요. คริสต์ที่เราเชื่อไม่ใช่พระเมสสิยาสำหรับพวกเขา 그렇게 죽으시면 안 된다는 거예요. เพราะว่าอิสราเอลบอกว่าพระองค์จะตายแบบนี้ไม่ได้ 그러니까 십자가에서 죽으신 그분이 메시아가 아닌데 부활을 당연히 안 믿는 และ 거죠. มันก็เลยเป็นเรื่องที่แน่นอนครับว่า การที่เขาเชื่อที่พระองค์ตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์แบบนี้ไม่ได้ เขาก็ไม่สามารถเชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ได้เช่นกัน 근데 여러분 이 요나의 표적은요. แต่ว่าทุกท่านครับหมายสำคัญของโยนานะครับ 요나는 선지자예요. โย 그래도. นาเป็นผู้เผยพระวจนะถูกไหมครับ 근데 어떤 선지자냐? แต่เป็นผู้เผยพระวจนะแบบไหน 불순종하는 대표적인 대명사적인 เป็น 선지자예요. ตัวแทนตัวเอตัวหนึ่งครับที่เป็นผู้เผยพระวจนะแห่งความไม่เชื่อ 근데 이 요나의 표적 속에 뭐가 있느냐? แต่ว่าในหมายสำคัญของโยนามีอะไร 요나가 불순종했잖아요. โยนาไม่เชื่อฟัง 근데 요나를 통해서 แต่โดยผ่านโยนา 오실 그리스도를 พ 보여줬잖아요. ระเจ้าให้เราเห็นถึงพระคริสต์จะเสด็จมา 그게 무슨 의미냐? หมายความว่าอย่างไร 우리 같이 불순종하는 사람들, เราที่อยู่ในความไม่เชื่อ 우리가 얼마나 많이 불순종해요? เรามีความไม่เชื่อมากขนาดไหนครับ 구원받고 เรารับความรอดแล้ว แล้ว 불순종하잖아요. ก็ไม่เชื่ออยู่ 불신자들은 불순종해도 괜찮아요. 구원받지 คือ 못했으니까. ผู้ไม่เชื่อเนี่ยไม่เชื่อฟังได้ไม่เป็นไรเพราะเขาไม่ได้เชื่ออยู่แล้ว 구원받지 못한 자들이 불순종하는 건 당연한 การที่ 건데 คนที่ไม่ได้รับความรอดไม่เชื่อฟังมันเป็นเรื่องที่แน่นอนมาก 구원받은 우리가 แต่เราที่รับความรอดแล้ว 불순종하잖아요. กลับไม่เชื่อฟัง 그러니까
그러니까 요나 선지자가 불순종의 대명사라. งั้นโยนาเป็นผู้เผยพระวจนะที่เป็นตัวแทนของการไม่เชื่อฟัง 근데 요나의 한쪽으로는 불순종의 대명사인데 요나의 또 한쪽으로는 그 요나를 표적으로 해서 그리스도가 오신 ก็ 거예요. หมายความว่าส่วนหนึ่งของโยนาคือการไม่เชื่อฟังแต่อีกส่วนหนึ่งพระเจ้ากลับใช้ให้เป็นหมายสำคัญที่บ่งบอกถึงพระคริสต์ 그러니까 그 요나의 양면성이 งั้นทั้งสองด้านของโยนานี้ 십자가를 또 의미하는 거예요. มีความหมายของไม้กางเขนเช่นกันครับ 근데 이 요나의 표적보다 큰 이가 온다 그랬어요. แล้วก็บอกว่าพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่กว่าโยนา 왜 이 표적을 보여줬느냐? ทำไมถึงให้เห็นถึงหมายสำคัญนี้ 이 표적을 통해서 เพราะโดยผ่านหมายสำคัญนี้ 오실 그리스도를 상징하고 가르쳐 주는 거예요. กำลังสอนและให้เห็นถึงพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จมา 근데 그 오실 그리스도가 แต่พระองค์ที่จะเสด็จมานั้น 이 표적 곧 모형보다 큰 실체라는 거예요. จะเป็นของจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าของจำลองครับ 여러분 모형이 커요, 실체가 ทุ 커요. กท่านครับแบบจำลองกับของจริงอะไรใหญ่กว่ากันครับ 실체가 ขอ 크지요. งจริงใหญ่กว่าครับ 실체가 커야 되는 게 당연한 거지요. การที่ของจริงใหญ่กว่าแบบจำลองเป็นเรื่องที่แน่นอนมาก 그래서 요나보다 크고 솔로몬보다 큰 그 실체가 되신 그리스도 오시는 것을 의미하는 거예요. 표적을 보여주는 เพราะฉะนั้น 의미는. การให้เห็นถึงหมายสำคัญนั้นเป็นการบ่งบอกว่า พระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าโยนายิ่งใหญ่กว่าโซโลมอนและพระองค์นั้นเป็นของจริงของหมายสำคัญนั้น 이스라엘 사람들이 예수님을 시험하기 위해서 표적을 보여달라고 하니까 예수님이 하신 말씀이 그거잖아요. นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสตอบกับอิสราเอลที่มาขอหมายสำคัญกับพระเยซูนะครับ 요나의 표적 외에는 보여줄 것이 없다. พระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากหมายสำคัญของโยนาก็ไม่มีอะไรที่จะให้เห็นแล้ว 그 얘기는 요나의 표적을 통해서 그리스도를 바라보려는 นั่นห 거예요. มายความว่าโดยผ่านหมายสำคัญของโยนาให้มองเห็นพระคริสต์ 요나의 표적을 통해서 그리스도를 알 수 있다는 นั่น 거예요. หมายความว่าโดยผ่านหมายสำคัญของโยนาสามารถรู้จักพระคริสต์ได้ 요나의 표적을 보고도 แต่กลับกันถึงเห็นแล้ว 못 보는 상태가 어떤 상태냐? 이 상태예요. ก็ยังมองไม่เห็นอยู่นั่นแหละคือสภาพที่มองไม่ได้และไม่ได้ยิน 들어도 듣지 못하는 상태. ฟังแล้วแต่ไม่ได้ยิน 봐도 보지 못하는 상태. มองแล้วแต่ไม่เห็น 그래서 요나의 표적이 뭔지 เพราะฉะนั้นหมายสำคัญของโยนาคืออะไร 솔로몬의 그 표적이 뭔지 หมายสำคัญของโซโลมอนคืออะไร 이 사람들이를 얘기한 게 아니라 이 사람들을 표적으로 해서 오는 그리스도가 이 사람들보다 훨씬 더 크다는 นั่ 거예요. นหมายความว่าพระคริสต์ผู้ที่จะเสด็จมานั้นยิ่งใหญ่กว่าพวกเขาที่เป็นหมายสำคัญ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 지금 우리 세대를 두고 뭐라 그러냐? ยุคสมัยของเราที่เราใช้ชีวิตอยู่นั้นเราเรียกยุคสมัยนี้ว่ายุคสมัยอะไรครับ 악한 세대라 그래요. ยุคส 악한 มัยที่ 세대. ชั่วร้ายครับ 여러분 지금이 ทุก 악해요. ท่านครับตอนเนี้ยชั่ว 옛날보다 지금이 더 ตอน 악해졌어요. นี้ชั่วกว่าอดีตเยอะ 그 얘기는 뭐죠? หมายความว่าอะไรครับ 지금 세대보다 หมายความว่ามากกว่ายุคนี้ 다음 세대가 더 악해질 ยุค 거라는 ต่อไป 거예요. จะชั่วยิ่งกว่า 그러니까 다른 말로 하면 점점 갈수록 นั่นหมายความว่ายิ่งเวลาผ่านไป 악해지는 거예요. มันก็จะยิ่งชั่วมากขึ้น 그래서 여러분 이 악한 세대를 다른 말로 하면 뭐냐면 말세. ยุคแห่งความชั่วร้ายนี้ เราพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือวาระสุดท้ายครับ 지금 우리는 말세를 살고 있고 เราใช้ชีวิตอยู่ในวาระสุดท้าย 그 말세 속에서도 말세의 지마를 산다는 และ 거예요. เป็นวาระสุดท้ายที่ท้ายที่สุด 그래서 말세라는 건 미래를 의미하는 거예요. งั้นวาระสุดท้ายบ่งบอกถึงอนาคต 그러니까 미래에 งั้นในอนาคต 이 땅에서는 좋은 날이 온다는 게 아니라 미래는 가면 갈수록 หมาย 악해진다는 ความว่า 거예요. ในแผ่นดินนี้ ยิ่งไปสู่อนาคตมากแค่ไหน ก็จะยิ่งลำบากและชั่วร้ายมากขึ้นเท่านั้น 그래서 우리는 세상은 점점 악해지기 때문에 우리가 자꾸 갱신을 해야 된다는 นั่นเป็น 거예요. เหตุผลที่เพราะยุคสมัยมันชั่วร้ายขึ้นในทุกๆวัน เราจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ในทุกๆวัน 그래서 우리가 새로운 아까 기도했잖아요. 새로운 역사를 이어가야 된다고. เหมือนกับที่อธิษฐานไปเราจำเป็นที่ต้องสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ไปเรื่อย 아까 우리 민경 청년 기도할 때 했잖아요. ๆ 새로운 역사를 써가야 된다고. เหมือนกับที่มิงยองอธิษฐานไปนะครับต้องสร้างประวัติศาสตร์ใหม่เรื่อย 악한 세대의 흐름을 따라서 악하게 따라가는 게 아니라 ๆ
ไม่ใช่ตามกระแสที่ชั่วร้าย 이 사실을 알고 แต่รู้ว่ายุคสมัยมันจะต้องชั่วร้ายแน่นอน 아는 게 역사예요. การที่เรารู้นั่นแหละครับประวัติศาสตร์ 모르면 역사를 쓸 수가 ถ้า 없지요. ไม่รู้เราไม่สามารถเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ได้ 알고 깨닫고 รู้ตระหนัก 이 악한 세대를 따라가는 게 아니라 이 악한 세대를 위해서 오신 그리스도를 따라가는 이게 และ 역사라니까요. ไม่ตามยุคสมัยที่ชั่วร้ายแต่ตามเพื่อคิดนั่นแหละครับคือการเขียนประวัติศาสตร์ 그래서 여러분들이 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 이 악한 귀신을 쫓는 건세가 뭔지를 알아야 เราต้อง 돼요. รู้จักสิทธิอำนาจในการขับไล่ผีที่ชั่วร้ายครับ 여러분 이 땅에 귀신을 내어 쫓을 수 있는 건세는 ทุกท่านครับสิทธิอำนาจที่สามารถขับไล่ผีชั่วได้ 예수님밖에 없어요. มีแค่พระเยซูเท่านั้นครับ 그 예수님만이 귀신을 내어 쫓을 수 있다라고 치면 แล้วถ้าเราบอกว่ามีเพียงแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะขับไล่ผีชั่วได้ 그럼 우리는 어떻게 할 수 있어요? งั้นเราทำยังไงครับ 그 예수님의 이름으로 내쫓는 거예요. คือการขับไล่ด้วยพระนามของพระองค์ 근데 중요한 건 뭐냐? แต่ที่สำคัญคืออะไร 이 사실을 ความจริงนี้ 귀신이 더 잘 알고 있어요. ผีรู้ดีครับ 그래서 예수님이 나와 상관하지 말아 달라는 거예요. 귀신은. หมายความว่าผีเนี่ยเอาอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระองค์ 그 이름 부르지 말라는 เอา 거예요. อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่นามของพระองค์ 귀신이 오직 그리스도라니까요. ผีก็พระคริสต์เท่านั้นเหมือนกันนะครับ 여러분 귀신 든 자한테 가가지고 그리스도 얘기해 보세요. ทุกท่านลองไปพูดพระคริสต์เท่านั้นพูดเรื่องของพระเยซูคริสต์กับคนที่ผีเข้าดู 못 듣는다니까. เขาฟังไม่ได้นะครับ 그 귀신을 쫓아낼 때 무슨 건세를 쫓아낼 수 있냐? 그리스도 แล้ว 이름으로. ในตอนที่เราขับไล่ผีออกจากตัวเขาโดยผ่านสิทธิอำนาจของพระนามพระเยซูคริสต์ 프라부타 짜오. พระพุทธเจ้า 석가 이름으로 안 ด้วยนามพระพุทธ 된다니까요. เจ้าไม่ไปครับ 소크라테스 이름으로 โซเคราติส 아니에요. ไม่ไป 오늘 우리가 예배 드릴 때 고백했잖아요. ในวันนี้ที่เราสารภาพในความเชื่อไป 천하 인간의 구원 얻을 다른 이름을 주신 적이 ว่าพระ 없다. องค์ไม่ทรงมอบนามอื่นให้ในมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า 이 세상신 세상 임금으로 자리 잡고 있는 사단을 내어 쫓고 귀신을 내어 쫓을 수 있는 건세는 예수 그리스도 이름밖에 สิ่งที่ 없다니까요. อำนาจเดียวที่สามารถขับไล่อำนาจของมารซาตานอำนาจของผีชั่วได้ มีเพียงแค่พระนามของพระเยซูคริสต์เท่านั้น 그걸 귀신이 잘 알고 있다 แล้ว 이거예요. ผีรู้ดีครับ 귀신이 잘 알고 ผี 있는데 รู้ดี 우리가 그 귀신보다 더 잘 알고 더 많이 งั้น 믿어야지요. เราก็ต้องรู้ดีกว่า และเชื่อมากกว่ามันสิครับ 근데 이 귀신도요. งั้นแม้กระทั่งผีนะครับ 여러분 귀신도 쉴 곳을 แม้ 찾아다녀요. กระทั่งผีนะครับก็ยังเล่ร่อนไปหาที่พักพิงของมัน 귀신도 힘드니까 쉴 곳을 ผี 찾아다닌다니까요. ก็เหนื่อยนะครับหาที่พักเหมือนกัน 하나님은 쉬지 않아도 되는 존재지만 귀신은 쉬어야 되는 พระเจ้า 존재예요. เป็นตัวตนที่ไม่ต้องพัก แต่ผีเป็นตัวตนที่ต้องพัก 그래서 쉴 곳을 찾아 มัน 헤맨다니까요. เลยเล่ร่อนตามหาที่พักครับ 그래서 여러분 귀신을 쫓아낸다 그래가지고 나갔다 그걸로 끝나는 게 아니에요. มันจะเป็นเหตุผลว่าพอเราไล่ผีออกไม่ใช่ว่าจบ 내가 깨어 있지 않으면 ถ้าเราไม่ตื่นอยู่เสมอ 그 나간 귀신이 ไอ้ผีที่ออกไปนั่นแหละ 일곱 귀신을 끌고 มันจะ 들어온다니까요. พาพวกมาเพิ่มอีก7ตัวแล้วก็เข้ามาใหม่ 그래서 여러분 우리가요 นั่นเป็นเหตุผลครับว่า 이 악한 귀신에 대해서도 알아야 돼요. ในเรื่องของวิญญาณชั่วเราก็จำเป็นที่เราต้องรู้ 그래서 우리는 언제나 하나님의 뜻대로 ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ 한마디로 이 문제들에 대한 답은 뭐냐? คำตอบของปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดคืออะไร 하나님의 뜻대로 따르는 คือ 거예요. การทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ 사람의 뜻대로 따르는 것이 아니라 하나님의 뜻대로. ไม่ใช่ตามความต้องการของมนุษย์แต่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า 그 중요한 건 뭐냐? สิ่งที่สำคัญคืออะไร 같은 본질상 동등한 하나님인데 예수님조차도 하나님의 뜻대로 แม้ 했으니까요. กระทั่งพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้าเหมือนกับพระบิดา แต่พระองค์ยังคงเชื่อฟังพระบิดานะครับ 예수님이 자기 뜻대로 자기 혼자 결정해서 하신 적이 없어요. พระเยซูไม่เคยทำอะไรเลยโดยที่พระองค์ตัดสินใจเองและทำเองไม่มี 예수님의 모든 사역은 하나님의 뜻대로 하나님의 말씀대로. เพราะทุกพันธกิจที่พระองค์ทำคือตามพระเจ้าและตามน้ำพระทัยของพระเจ้า
그래서 여러분 우리가요 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 오전에도 얘기했지만 우리 신분이 바뀐 เหมือนกับ 거예요. ที่พูดไปในช่วงเช้าครับว่าสถานภาพของเราถูกเปลี่ยนแล้ว 전에는 귀신의 대장인 사단의 เมื่อ 자녀였었는데 ก่อนเราเคยเป็นลูกหลานของมาร 하나님의 자녀로 바뀐 แต่เรา 거예요. ถูกเปลี่ยนให้เป็นลูกของพระเจ้าครับ 그래서 우리가 말로만 하나님의 자녀가 เพ 아니라 ราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ปากเปล่าว่าเราเป็นลูกพระเจ้าไม่ใช่แบบนั้น 실제 우리가 하나님의 자녀로 신분이 바뀐 사실이 여러분 점검을 해야 แต่เรา 돼요. ต้องยืนยันและตรวจสอบจริงๆครับว่าเราถูกเปลี่ยนเป็นลูกของพระเจ้าแล้วจริง 말씀이 들리냐 이거요. ๆ เราได้ยินพระวจนะหรือไม่ 어떤 말씀? พระวจนะแบบไหน 이 말씀이 그리스도의 말씀으로 들리냐 이거. พระวจนะเหล่านี้เราได้ยินเป็นพระวจนะของพระคริสต์หรือไม่ 말씀이 들려야 돼요, เรา 여러분. ต้องได้ยินพระวจนะนะครับ 그 말씀 속에서 그리스도가 보여져야 돼요. และในพระวจนะนั้นเราต้องมองเห็นพระคริสต์ด้วย 그게 말씀이 들리는 นั่นแหละ 거예요. ครับคือการที่ได้ยินพระวจนะ 그때 แล้วในตอนนั้นเอง 이제 기도로 소통이 되어지냐 이거. สื่อสารด้วยการอธิษฐานหรือไม่ 기도로 소통이 되어지는 얘기는 การที่บอกว่าสื่อสารด้วยการอธิษฐานหรือไม่ 그리스도의 이름이 คือพระ 이름. นามของพระคริสต์ครับ 이게 และ 되어지면 เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น 그 되어진 사람한테 하나님이 전도를 맡기는 พระเจ้าจะ 거예요. มอบฝากการประกาศไว้กับผู้คนที่ทำในสิ่งเหล่านี้ได้ 여러분 우리가 어떻게 사람을 살릴 수 있는 능력이 ทุก 있어요. ท่านครับเรามีความสามารถอะไรครับถึงสามารถ 어떻게 ช่วยเหลือคนอื่นได้ 어떻게 나 때문에 죽었던 사람이 살아날 수 เพราะ 있어요? เราคนตายจะเป็นขึ้นมาจากความตายได้อย่างไรครับ 나는 할 수 없어요. เราทำเองไม่ได้หรอกครับ 근데 하나님이 내게 맡겨주시면 할 수 있는 แต่ 거예요. ถ้าพระเจ้ามอบฝากไว้กับเราเราจะทำได้ 맡겨주시니까 하는 เพราะ 거지요. พระเจ้าฝากไว้เราถึงทำได้ 어떻게 할 수 있느냐? ทำได้ยังไง 그리스도의 영, 곧 성령으로 하는 거예요. โดยพระวิญญาณของพระคริสต์ครับหรือก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ 우리가 할 수 있는 건 이걸 날마다 체크하는 거예요. สิ่งที่เราทำได้คือยืนยันสิ่งนี้ในทุกๆวัน 말씀이 들리고 ได้ยินพระวจนะ 말씀을 들으면 힘이 나고 เมื่อได้ยินพระวจนะแล้วมีกำลัง 여러분 우리가 넘어졌다가도 ทุกท่านครับถึงแม้ว่าเราจะล้ม 말씀을 들으면 힘이 나는 사람이 신분이 바뀐 사람이에요. คนที่สถานภาพถูกเปลี่ยนแปลงจริง ๆ คือถึงแม้ว่าจะล้มเมื่อรับฟังพระวจนะแล้วเขามีกำลังที่จะลุกขึ้นใหม่ได้ 그 사람의 특징이 뭔 줄 เอก 아세요? ลักษณ์ของคนเหล่านี้คืออะไรรู้ไหมครับ 시편 37편 24절을 한번 보세요. ในพระธรรมสุภาษิตครับสดุดีครับ 시편 37편 บทที่ 24절. 37 ข้อ 24 실제적으로 여러분들이 확인을 해보세요. ขอให้เราลองยืนยันจริง ๆ ครับ 시편 37절 37편 24절 สดุดี 37 ข้อ 24 같이 한 목소리 읽어봅시다. 37 ข้อที่ 24 นะครับ 그는 넘어지나 แม้เขาสะดุด 아주 엎드러지지 아니함은 เขาจะไม่ล้มลง 여호와께서 그의 손으로 붙드심이로다. เพราะพระยาเวห์ทรงหยุดมือเขาไว้ 우리가 넘어질 수 있어요. เราสะดุดได้ครับ 근데 우리 같으면 แต่อย่างเราถ้าเป็นเรานะครับ 넘어지면 넘어지는 걸로 끝나는 게 아니라 넘어져가지고 아예 그 자리에 엎드려져 버릴 텐데 ของเราไม่ใช่แค่สะดุดปุ๊บเราลงนอนเลยตรงนั้น 그 넘어진 나를 엎드려지지 않게 여호와께서 그 손으로 붙잡아 주셨기 때문에 우리가 엎드려지지 않고 앉았다가 일어나는 거예요. แต่เพราะพระยาเวห์ทรงใช้พระหัตถ์ของพระองค์จับมือเราไว้ เราจึงสะดุดแต่ไม่ล้มลงนั่งและลุกขึ้นมาใหม่ได้ 그게 우리의 신분이라고요. นั่นแหละส 신분. ถานภาพของเราครับ 그래서 그 신분 가진 사람의 특징은 เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของผู้ที่ถือครองสถานภาพเหล่านี้ 왜 하나님이 우리를 여호와의 손으로 우리를 엎어지지 않게 붙잡아 ทำ 주시느냐? ไมพระเจ้าถึงต้องใช้พระหัตถ์ของพระองค์ในการจับเราเอาไว้ 그 증거가 말씀이 들리는 หลัก 거예요. ฐานนั้นคือการที่เราได้ยินพระวจนะครับ 기도로 소통이 되는 เป็นการ 거예요. ที่สื่อสารได้ด้วยการอธิษฐาน 그래서 그런 과정을 거쳐서 และพอผ่านกระบวนการเหล่านี้ 나를 통해서 โดยผ่านเรา 영원히 구원이 되어지는 거예요. จิตวิญญาณถึงได้รับความรอดครับ 맞아요? ถูกไหมครับ 그래서 우리가 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 우리의 힘으로 하는 게 아니에요. ไม่ 우리의 ใช่ทำด้วย 힘으로. กำลังของเราเองครับทุกท่าน 다윗의 자손으로 오신 그리스도. พระคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาเป็นลูกหลานของดาวิด 여러분 다윗이 누구예요? ดาวิดคือใครครับ 다윗
다윗이요 ดาวิดนะครับ 하나님의 최고의 은혜를 받은 사람이기도 하지만 เป็นคนที่ได้รับพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากพระเจ้าด้วย 최고의 죄를 지은 사람이기도 แต่ 해요. ในเวลาเดียวกันเขาเป็นคนที่ทำบาปที่ใหญ่ที่สุดด้วยเช่นกัน 이 땅에 죄 지은 사람 많지만 다윗만큼 큰 죄를 지은 사람도 ค 없어요. นที่ทำบาปในโลกนี้มีเยอะนะครับแต่ไม่มีใครทำบาปใหญ่เท่าดาวิดนะครับ 다윗의 죄를 다 따지면 10계명을 다 어긴 ถ้าเรา 거라니까요. ดูบาปที่ดาวิดทำทั้งหมดนะครับคือการไม่รักษาบัญญัติ10ประการทั้งหมดละเมิดทุกข้อ 그 바세바라는 여자 한 명을 취한 걸로 끝나는 죄가 มันไม่ใช่ 아니에요. บาปที่จบลงที่การที่เขาแย่งบาเซบามาหนึ่งคน 그 죄를 짓는 것부터 시작해서 마지막까지 전체적으로 다 보면 ถ้าเราดูโดยรวมทั้งหมดตั้งแต่เขาเริ่มทำบาปจนถึงจบ 나의 다른 신을 섬기지 말라는 1계명부터 시작해서 เริ่มตั้งแต่บัญญัติแรกที่ว่าอย่านมัสการพระอื่นนอกจากเรา 남의 종을 탐하지 말라는 마지막 10계명까지 다 어긴 사람이 แล้วถึง 다윗이에요. บัญญัติที่10ที่ว่าอย่าเอาของใครมาเป็นของตนเขาละเมิดทุกข้อครับ 그래서 다윗이 스스로 고백을 제가 많은 곳에 은혜가 많다. แล้วนั่นเป็นเหตุผลที่ดาวิดจึงสารภาพว่าที่ที่มีบาปเยอะก็มีพระคุณเยอะเช่นกัน 그 그리스도가 가장 큰 죄를 지고 가장 큰 은혜를 받은 다윗을 통해서 오신 거예요. แล้วพระคริสต์ทรงเสด็จมาโดยผ่านเชื้อสายของดาวิดที่ทำบาปเยอะที่สุดและได้รับพระคุณเยอะที่สุด 아니 우리의 구원자 되시는 그리스도가 พระผู้ช่วยให้รอดที่ให้เราได้รับความรอดอย่างพระคริสต์ 다른 성경에 나오는 사람들 죄 안 진 사람들 많은데 그 사람 통해서 ค 오지. นในพระคัมภีร์ที่ไม่ทำบาปมีเยอะแยะแต่ทำไมไม่มาผ่านพวกเขา 왜 하필이면 ทำไม 가장 죄가 크고 가장 은혜가 많은 다윗을 골라서 다윗의 후손으로 오셨냐 이거. พระองค์ต้องเลือกเป็นดาวิดที่ทำบาปใหญ่ที่สุดและได้รับพระคุณที่ใหญ่ที่สุดเพราะอะไรล่ะครับ 가장 불완전한 아브라함을 통해서 가장 완전해진 가장 불완전한 아브라함을 하나님이 가장 완전하게 하셨잖아요. 아브라함을 เหมือนกับที่พระเจ้าทรงให้อับราฮัมที่ไม่สมบูรณ์แบบกลายเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบ 왜 그 그리스도가 아브라함과 다윗의 자손 그리스도의 세계라 이렇게 오셨냐 แล้วทำ 이거예요. ไมพระองค์ต้องมาในเชื้อสายของดาวิดที่สืบตระกูลของอับราฮัม 그거는 이유가 하나예요. เหตุผลอย่างเดียวครับ 우리가 가장 불완전할 수 있다는 거야. เพราะเราไม่สมบูรณ์แบบที่สุด 우리가 가장 큰 죄인일 수 있다는 และ 거야. เพราะเราสามารถเป็นคนที่บาปใหญ่ที่สุด 그 불완전한 자를 완전하게 และเราที่ไม่สมบูรณ์แบบนั้นพระเจ้าจะทำให้สมบูรณ์แบบ 그 죄인을 은혜 가운데 두시기 위해서 และเพื่อที่จะให้คนบาปนั้นกลับมาอยู่ในที่ของพระคุณ 아브라함과 다윗의 후손으로 오신 พระอง 거예요. ค์จึงมาเป็นลูกหลานของอับราฮัมและดาวิด 그 그리스도를 통해서 하나님의 자녀된 신분이 여러분들이 진짜 믿어지고 누려지는 만큼 แล้วยิ่งเท่ากับที่เราเชื่อในสถานภาพของเราที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยพระคริสต์มากแค่ไหน 우리가요 그때서부터 말씀이 들리기 시작하는 เรา 거예요. จะได้ยินพระวจนะมากเท่านั้น 그때서부터 진짜 기도로 하나님과 소통이 และ 되어지는 จะ 거예요. สื่อสารกับพระเจ้าได้มากเท่านั้น 그때 하나님이 แล้วในตอนนั้นเอง 내가 크게 한 것도 없는데 나한테 사람을 보내주는 거야. เราไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตเลย แต่พระเจ้าจะส่งคนมาให้เรา 그게 전도예요. นั่นแหละการประกาศ 다른 말로 하면 ถ้าเราพูดเป็นคำอื่นนะครับ 하나님이 여지껏 우리를 보고 계셨다가 จนถึงตอนนี้พระเจ้ามองเราอยู่ 이제 이 전도할 수 있도록 우리에게 교회 땅을 허락해 주신 거예요. พระเจ้าอนุญาตให้ที่ดินกับคริสตจักรเพราะเพื่อการประกาศนี้ 우리가 왜 장례식장을 만들죠? ทำไมเราถึงทำพิธีงานศพครับ 전도하려고 เพื่อ 해요. ประกาศครับ 전도할 이유가 없다면 우리가 많은 장례식장이 있는데 굳이 만들 이유가 없어요. ถ้าไม่ใช่เพื่อการประกาศ เราไม่มีเหตุผลต้องจัดพิธีงานศพครับ เพราะที่อื่นทำได้เยอะแยะ 왜 결혼식장을 만들죠? ทำไมจะจัดพิธีงานแต่งครับ 여러분 젊은 사람들은요 ทุกท่านครับวัยรุ่น 정말 결혼식에 대해서 결혼에 대해서 여러분 정말 깊이 이해해야 ขอให้เรา 돼요. เข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องของการแต่งงานนะครับ 결혼은요 การแต่งงาน 인생이 다시 시작되는 เป็นการ 거예요. ที่ชีวิตเริ่มต้นใหม่ครับ 새로운 시작이 되는 เป็นกา 거예요. รเริ่มต้นใหม่ 결혼은요 การแต่งงานนะครับ 반전이에요. คือ 반전. การพลิกผัน 반전은 좋은 반전이 돼야 พลิก 돼요. ผันต้องเป็นพลิกผันที่ดีนะครับ
내가 지금까지 힘들고 문제 속에 아무리 힘들게 살았어도 ที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะลำบากลำบนแค่ไหน 하나님이 원하시는 결혼을 하면 ถ้าเป็นการแต่งงานที่พระเจ้าต้องการ 지금까지 모든 힘들었던 삶이 바뀌어요. ชีวิตที่ลำบากมาโดยตลอดมันจะเปลี่ยนครับ 내가 어떻게 살았든 ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงก็ตาม 하나님이 원하시는 결혼을 하면 ถ้าเราแต่งงานที่พระเจ้าต้องการจริง 바뀌는데 어떤 삶이냐? 그런 아의 삶으로 바뀌어요. ๆ ชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตที่แต่ว่า 이제까지 내가 힘들고 고통스럽고 기억하고 싶지 않은 그런 삶이었다 손치더라도 ถึงแม้ว่าชีวิตที่ผ่านมาจะเป็นชีวิตที่ไม่อยากจะคิดถึงไม่อยากจะนึกถึงเจ็บปวด 여러분이 다윗의 자손으로 오신 그리스도의 힘입어 하나님의 자녀가 돼서 하나님이 원하시는 결혼 속으로 들어가면 แต่ถ้าเราอยู่ในพระคริสต์ผู้ทรงเป็นเชื้อสายของดาวิดและเข้าไปอยู่ในการอธิษฐานการแต่งงานที่พระเจ้าต้องการจริง 여러분들은 그런 아이 삶이 되는 거예요. ๆ เราก็จะเป็นชีวิตที่มีคำว่าแต่ว่าขั้นกลางอยู่ครับ 그렇지 않으면 ถ้าไม่เป็นแบบนั้น 반대로 지금까지는 편하게 잘 살아왔는데 ที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตสบายมาโดยตลอด 여러분이 올바른 결혼을 하지 못하면 แต่เรากลับไม่สามารถอธิษฐานที่ถูก 여러분들의 แต่งงานที่ถูกต้องได้ 여러분들의 인생에 나쁜 반전이 สุ 생기는 ดท้าย 거예요. มันจะเป็นการพลิกผันที่แย่ที่สุดในชีวิตเราครับ 결혼은 사람과 사람이 하는 การ 거예요. แต่งงานคือการแต่งงานระหว่างคนกับคน 남자와 여자가 하는 และ 거예요. ผู้หญิงและผู้ชาย 그 사람을 알고 남자는 여자를 알고 여자는 남자를 알고 และรู้จักความรักผู้ชายรู้จักผู้หญิงและผู้หญิงรู้จักผู้ชาย 그러고 나서 해야 되는 게 และหลัง 결혼이에요. จากนั้นค่อยแต่งงานนั่นแหละเรียกว่าแต่งงาน 근데 많은 사람들이 결혼할 때 보면 แต่ถ้าเราไปดูตอนแต่งงานนะครับผู้คนมากมาย 결혼하기 전에 몇 년 만났다고 ก่อนแต่งงานโอ้เราคบกันมาแล้วประมาณกี่ปี 이제 서로 잘 알만 하다고 เราเริ่มรู้จักกันแล้ว 이제 알 것 같다고 แล้วก็คิดว่ารู้แล้ว 결혼을 해요. แล้วก็แต่งงาน 아니요. แต่ไม่ครับ 여러분들이 한 지붕 밑에서 살기 이전까지는 바깥에서 만난 건 전부 어떻게 보면 다 틀린 거일 수도 있어요. ก่อนที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในหลังคาเดียวกันนะครับ 아니면 เรื่องว่าไม่รู้จักครับ 틀리진 않았어도 겉에 거에 겉에 거. หรืออาจจะไม่ได้ผิด แต่แค่รู้แค่สิ่งที่เป็นเปลือกนอก 결혼은 속사람과 속사람이 만나서 사는 거야. การแต่งงานคือคนในกับคนในอยู่ด้วยกัน 그래서 우리는 단순한 결혼식장을 하겠다는 게 เพราะฉะนั้นเรา 아니에요. ไม่ได้จะแค่ทำพิธีงานแต่งงานเฉยๆนะครับ 결혼을 이해시켜서 แต่ให้เขาเข้าใจการแต่งงาน 실제 그 결혼이 และให้การแต่งงานนั้น 참 행복된 가정으로 살아갈 수 있도록 กลายเป็นครอบครัวที่มีความสุขจริง 그러한 결혼식장을 만들겠다는 ๆ ให้เรา 거예요. ทำพิธีงานแต่งแบบนี้ 그러한 결혼식이 돼야 되고 그 결혼식장을 통해서 ต้องเป็นการแต่งแบบนี้และพิธีการแต่งนี้ 우린 태국에서 다른 선교를 해보겠다는 เราจะ 거예요. ทำภารกิจที่แตกต่างในประเทศไทย 그럼 여러분들이 먼저 งั้นก่อนอื่นเราเนี่ยแหละครับ 농부가 먼저 농사를 진 거를 먼저 먹는 게 당연한 거예요. การที่เกษตรกรจะได้กินข้าวก่อนเป็นเรื่องที่แน่นอน 그걸 우리 교회에서 시작한다 그러면 시작하는 여러분들이 더 먼저 알아야죠. งั้นถ้าเราจะเริ่มภารกิจนี้ในคริสตจักรเราที่อยู่ในคริสตจักรต้องรู้ก่อนสิครับ 그래서 여러분들이 진짜 행복한 결혼을 여러분들이 먼저 해야죠. งั้นงานแต่งงานที่มีความสุขเราต้องเริ่มก่อนครับ 그래서 여러분 다른 건 다 잊어버려도 เพราะฉะนั้นอย่างอื่นลืมได้ครับไม่เป็นไร 왜 그리스도가 다윗의 자손으로 오셔야 했는가? แต่ทำไมพระเยซูต้องมาเป็นลูกหลานของดาวิด 아무리 약한 죄인도 ไม่ว่าจะเป็นคนบาปที่ชั่วแค่ไหน 용서할 수 있고 พระองค์ทรงอภัยได้ 살려줄 수 있는 건 은혜밖에 ทรง 없어요. ให้ความรอดได้มีเพียงแค่พระคุณของพระองค์ครับ 그래서 여러분들이 그 어떤 죄인도 เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนบาปแบบไหน 용서해 주신 그 그리스도의 은혜 속에서 ก่อนในพระคุณของพระองค์ที่ให้อภัยผู้ที่เป็นคนบาปแบบไหนก็ตาม 그 은혜에 힘입어서 한 주간도 세상 가운데서 승리하기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. กำลังในพระคุณนี้นะครับและขอให้เรามีชัยชนะโดยผ่านพระนามของพระองค์นะครับขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 말씀이 들려지게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราได้ยินพระวจนะคำของพระองค์ 말씀이 보여지게 하여 ขอให้เรา 주옵소서. จะมองเห็นถึงพระวจนะคำของพระองค์ 그래서 그 말씀이 우리의 마음에 찔리게 하시고 และขอให้พระวจนะนั้นทิ่มแทงเข้ามาในใจของเรา 찔려진 그 말씀에 힘입어 แล้วโดยผ่านกำลังที่ได้รับมาโดยผ่านพระวจนะที่ทิ่มแทงเข้ามาในใจของเรานั้น 그리스도의 이름으로 하나님과 소통하게 하여 ขอให้เรา 주옵소서. จะสื่อสารกับพระองค์กับพระเจ้าโดยผ่านพระนามของพระคริสต์ 그래서 하나님의 때에 เพราะฉะนั้นในวาระของพระองค์ 하나님의 뜻대로
되어지는 전도 속의 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราจะใช้ชีวิตเป็นนักประกาศและการประกาศที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ 내 뜻대로 되어지는 것이 아니라 하나님 뜻대로 되어지는 하나님의 시간과 하나님의 계획 속의 삶이 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่อยู่ในเวลาและการดำเนินชีวิตที่พระองค์ทรงพอพระทัย 오직 그리스도로 성삼일체 하나님께 영광을 드리는 삶이 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าตรีกันภาพโดยผ่านพระคริสต์เท่านั้น 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.